ยายสมมาเธอเป็นคนอาภัพเพราะตาบอดมาตั้งแต่เกิดและใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแต่ก็ยังพอมีวาสนาที่ได้สามีดีสองผัวเมียอยู่กินกันตามประสาชาวบ้านทั่วไปจนมีลูกด้วยกัน7 คนอาศัยอยู่ในกระท่อมที่ทำจากหญ้าคายกพื้นสูงด้านล่างเป็นใต้ถุนปล่อยโล่งและเลี้ยงดูกันตามมีตามเกิดด้วยว่ามีความยากจนเป็นของแถมก่อนที่ลูกๆจะได้เติบใหญ่เป็นหนุ่มสาวจนได้แต่งงานไปสร้างชีวิตใหม่อยู่คนละถิ่นฐานสามีของยายสมมาก็ได้ลาจากโลกนี้ไปก่อนแล้วจึงเป็นหน้าที่ของแม่ตาบอดที่ต้องเหลากระสวยทอผ้าขายเพื่อเลี้ยงดูลูกที่ยังเหลืออยู่อีก3 คนจนเมื่อทั้ง3เติบใหญ่ขึ้นมาพี่คนโตทั้ง2 คนก็แยกตัวออกไปเพราะมีครอบครัวนานๆพวกเขาถึงจะกลับมาเยี่ยมแม่และน้องสาวคนเล็กที่บ้านไร่ปลายนาเมื่อถึงคราวแตกเนื้อสาวของลูกสาวคนเล็กที่มีชื่อว่าบุญกอบแต่เธอต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูแม่ที่แก่ชราเดินเหินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเมื่อมีงานประเพณีหรืองานรื่นเริงในหมู่บ้านบุญกอบก็จะไม่ได้ไปเข้าร่วมเลยเพราะต้องอยู่ดูแลแม่ตาบอดอย่างยายสมมาแรกๆบุญกอบก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่เพราะความเป็นสาวเป็นแส่จึงคิดอยากจะออกไปเที่ยวเล่นสนุกอย่างหนุ่มสาวบ้านอื่นบ้างแต่บุญกอบต้องทำหน้าที่ทุกอย่างทั้งคอยดูแลแม่ทั้งหุงหาอาหารหาบน้ำจากลำธารซึ่งก็อยู่ไกลพอสมควรใช้เวลาเดินเท้าก็นานหลายนาทีรวมทั้งเก็บผักไปเร่ขายพอตะวันเริ่มคล้อยลงก็ต้องรีบกลับบ้านไม่มีเวลาให้ออกไปเปิดหูเปิดตาวันหนึ่งบุญกอบได้ออกไปตักน้ำที่ลำธารเหมือนเช่นทุกวันแต่วันนี้ที่ทานน้ำของหมู่บ้านมีบางอย่างที่ดูแปลกตาไปเพราะหนุ่มสาวจากในเมืองและคนในหมู่บ้านที่ไปทำงานต่างถิ่นได้กลับมาเยี่ยมบ้านในวันหยุดเทศกาลบุญกอบได้แต่แอบดูพวกเขาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานที่หลังต้นไม้บนเนินดินในใจของเธอก็คิดอยากมีชีวิตที่สนุกสนานมีอิสระไม่ต้องมาทนอุดอู้ดูแลแม่แก่ๆที่รอคอยวันเข็นเข้าเมนอย่างที่เป็นอยู่นี้นี่คุณครับเสียงหนึ่งดังมาจากทางด้านหลังทำให้บุญกอบสะดุ้งหันกลับตัวไปอย่างเร็วจนพลาดท่าตกลงมาจากเนินต้นไม้เธอร้องวีดว้ายด้วยความตกใจแต่ยังดีที่หนุ่มเจ้ามือไวคว้าเข้าที่เอวของเธอได้ทันเวลาและเสียงที่บุญกอบร้องออกมาด้วยความตกใจนั้นทำให้กลุ่มคนที่เล่นน้ำกันอยู่หันมาสนใจเสียงร้องของเธอกันหมดเป็นอะไรไหมครับเจ็บตรงไหนหรือเปล่าไม่เป็นไรค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษทำไมผมสิต้องขอโทษที่ทำให้คุณตกใจบุญกอบได้คุยกับชายหนุ่มจนรู้ว่าเขาชื่อเดชเป็นคนจากในเมืองมาเที่ยวกับเพื่อนที่บ้านนอกในช่วงวันหยุดแต่อีกไม่กี่วันเขาก็จะกลับแล้วบุญกอบหลงรักเขาตั้งแต่แรกเห็นเขาเองก็ดูจะชอบพอในตัวเธอไม่น้อยเพื่อนๆในหมู่บ้านเดียวกันได้แนะนำให้เขารู้จักกับเธอมากขึ้นทั้ง2 คนมีโอกาสได้คุยกันเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่กันฟังจนทำให้บุญกอบเองที่คิดอยากจะออกไปอยู่เมืองใหญ่อยู่แล้วยิ่งทวีคูณความอยากเข้าไปอีกเพื่อนๆหลายคนของเธอก็ได้สามีเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดเหลือเพียงแต่เธอเท่านั้นที่ยังโสดร้างคากระท่อมปลายนาขากลับเดชอาสามาส่งหญิงสาวที่บ้านกระท่อมปลายนาแต่บุญกอบปฏิเสธเพราะกลัวว่าถ้าอีกฝ่ายรู้ว่าเธอนั้นมีฐานะยากจนไม่ใช่ลูกหลานคนมีเงินเขาอาจจะรับเธอไม่ได้แต่เมื่อบุญกอบกลับมาถึงบ้านยายสมมาก็บ่นด่าเธอทันทีบุญกอบเอ็งไปไหนมาวะไปตักน้ำหรือไปช่วยเขาขุดบ่อมาทำไมมันนานนักข้าหรือหิวก็หิวเรียกหาเอ็งก็ไม่เจอนี่ไม่ใช่ว่าแอบหนีออกไปเล่นที่ไหนอีกนะไม่หรอกแม่ฉันไปตักน้ำที่ลำธารมาเลยเจอกับพวกลูกสาวกำนันเขาเล่นน้ำกันอยู่ก็เลยได้คุยกันนิดหน่อยธุระของเอ็งหรือไงแม่อยู่บ้านนี่ข้าวปลาไม่ต้องกินกระมัง
จะให้ข้ารอเองจนหิวตายหรือ บุญกอบเถียงกับแม่ของเธออยู่ยกใหญ่เธออยากออกไปทำงานในเมืองเหมือนกับพวกพี่ๆและมีครอบครัวอย่างลูกบ้านอื่นๆเมื่อได้ฟังยายสมมาพูดก็แอบน้อยใจด้วยความปากร้ายอยู่เป็นทุนจนเธอกล่าวคำพูดที่รุนแรงใส่ลูกสาวเอ็งไม่ได้ไปไหนหรอกอย่าฝันไปหน่อยเลยนางบุญกอบเอ้ยถ้าข้าไม่ตายซะก่อนก็อย่าหวังว่าจะเป็นอย่างที่เอ็งคิดเย็นวันนั้นเดชได้มาที่บ้านของบุญกอบตามที่ชาวบ้านแนะนำเมื่อมาถึงเขาได้คุยกับเธอและแม่แต่คุยกันได้สักพักยายสมมาก็บอกให้เดชกลับไปก่อนด้วยความเป็นห่วงว่าลูกสาวของตนจะถูกหลอกเดชเองก็รับรู้ได้ว่าที่ยายสมมาพูดไปก็เพราะเป็นห่วงลูกสาวจริงๆแม้ใจหนึ่งเขาอยากจะอยู่คุยกับเธอต่อแต่ก็ต้องจำใจกลับเพราะเกรงใจผู้เป็นแม่ของเธอไม่ใช่ว่าข้าไม่ไว้ใจเองแต่มันเร็วไปถ้าจะมาขอนางบุญกอบมันกลับไปคิดทบทวนให้ดีก่อนเถอะพ่อหนุ่มเราก็แค่ชาวสวนเป็นคนยากคนจนจะแต่งเติ่งกับคนมีฐานะมันสิดูไม่เหมาะสมแต่ผมไม่ได้คิดเรื่องพวกนั้นเลยนะครับผมชอบบุญกอบแล้วอยากจะขอมั่นหมายกับเธอเอาไว้พ่อเดชเอ้ยนี่ก็ลูกสาวคนเล็กของข้าถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากให้เขาแก่โลกกว่านี้หน่อยส่วนเรื่องนั้นค่อยว่ากันได้ไหมรุ่งเช้าเดชและคณะเพื่อนของเขาได้กลับเข้าเมืองไปในใจของชายหนุ่มยังมีความหวังว่าเมื่อกลับมาคราวหน้าจะพาผู้ใหญ่มาด้วยเพื่อสู่ขอบุญกอบให้เป็นเรื่องเป็นราวแต่หลังจากที่เดชกลับเมืองไปก็ทำให้บุญกอบโกรธแม่ของเธอมากจากที่เธอไม่ค่อยพูดกลับกลายเป็นคนที่ชอบเถียงและประชดประชันแม่ของเธอเสมอหลายวันเข้าบุญกอบก็ยิ่งทวีคูณความโกรธแค้นปล่อยให้ความคิดเลวทรามเข้ามาอยู่ในจิตใจของเธออย่างเต็มล้นบุญกอบเอ้ยข้าวเนี่ยมันบูดแล้วนะลูกแม่ดมดูแล้วมันกินไม่ได้มีให้กินก็กินไปเถอะแม่จะบ่นอะไรนักหนาหากินเองไม่เป็นยังจะมาเรื่องมากอีกพอได้ยินอย่างนั้นอกแม่ก็สั่นระริกน้ำตาหยดย้อยพร้อมทั้งหยิบข้าวเข้าปากคิดถึงสัมผัสเมื่อตอนที่เธอเคยป้อนข้าวลูกน้อยแต่ตอนนี้เขากลับมองว่าเธอเป็นภาระในชีวิตหลายครั้งที่ยายสมมาอยากเข้าห้องน้ำแต่ก็กลั้นไว้ไม่อยู่แล้วปล่อยเรี่ยราดตามพื้นบ้านหรือไม่ก็บนที่นอนบ้างเธอก็จะถูกลูกสาวดุด่าทั้งปล่อยให้เนื้อตัวสกปรกอยู่อย่างนั้นไปหลายวันก่อนจะพาไปล้างตัวอยู่มาวันหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเก็บเกี่ยวพืชผลต่างๆบุญกอบทนความรำคาญแม่ของเธอไม่ไหวความคิดที่ผิดบาปชั่วช้าทำให้เธอวางแผนเพื่อจะจบชีวิตของยายสมมาลงให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุบุญกอบทำท่าว่าจะออกไปตักน้ำที่ลำธารแต่ก็ได้ย้อนกลับมาที่กระท่อมนั้นแล้วจุดไฟเผาแล้วยืนรอดูว่าไฟนั้นลุกติดหรือไม่แววตาของเธอมอดไหม้ดั่งไฟนรกพร้อมทั้งยิ้มเยาะเมื่อรู้ว่าคนในกระท่อมกำลังร้องขอความช่วยเหลือเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคาดหมายบุญกอบก็ได้ร้องให้คนช่วยพร้อมทั้งทำทีเหมือนจะวิ่งขึ้นบ้านไปช่วยสมมาที่อยู่ในกระท่อมแม่ไฟไหม้แม่ออกมาช่วยด้วยไฟไหม้บุญกอบร้องเรียกด้วยกิริยาที่แซงทำจนเมื่อชาวบ้านที่ผ่านไปมาแถวนั้นได้ยินก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยแต่ไฟนั้นลุกโหมอย่างหนักจนหอบเอาร่างของยายสมมาจมลงไปในกองเพลิงโอ้ยร้อนโอ้ยบุญกอบไม่ต้องเข้ามาช่วยแม่นะลูกหนีออกไปอย่าเข้ามานะลูกยายสมมาถูกไฟคลอกตายในที่สุดพร้อมทั้งเสียงร้องโหยหวนของผู้เป็นแม่ที่บอกกล่าวกับลูกไม่ให้เข้ามาช่วยเหลือตนบุญกอบทำทีร้องไห้ทรุดตัวลงกับพื้นชาวบ้านต่างก็ช่วยกันดับไฟอยู่นานกว่าจะสำเร็จชาวบ้านนำร่างของยายสมมาออกมาได้เพียงบางส่วน
เพราะที่เหลือถูกไฟเผาไหม้จมหายไปกับกองฟืนบุญกอบร้องห่มร้องไห้แต่ในใจนั้นแข็งกระด้างหลังเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นพี่ๆของเธอได้กลับมาที่บ้านเพื่อร่วมพิธีเผาศพจนกิจการแล้วเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปบุญกอบได้เดชเข้ามาประคองชีวิตของเธอไว้เธอได้แต่งงานกับเขาจนทั้งคู่อยู่กินกันมาหลายปีบุญกอบก็ได้มีลูกสาววัยกำลังซนวันที่ดูเหมือนจะเป็นปกติทุกอย่างแต่อยู่ๆเดชก็ได้ออกปากชวนเธอกลับไปเยี่ยมบ้านที่บ้านนอกอีกครั้งเพราะเขามีกิจธุระที่ระแวกนั้นต้องไปหาโควต้าอ้อยตามที่โรงงานกำหนดแรกๆบุญกอบเองก็อ้างนู่นอ้างนี่เพื่อบ่ายเบี่ยงแต่ท้ายที่สุดเธอก็ต้องจำใจตามสามีของเธอไปเมื่อไปถึงบุญกอบก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆกลิ่นควันไฟที่ถาโถมในวันนั้นยังคงตรึงติดอยู่ในความทรงจำของเธอเดินสำรวจรอบๆที่เคยเป็นกระท่อมปลายนาของเธอแต่ตอนนี้มันกลับไม่มีอะไรเหลือเธอรู้สึกโหวงเหวงอยู่ในใจก่อนจะหันกลับไปมองข้างหลังและพบว่าลูกสาวของเธอกำลังจุดไฟเล่นกับหญ้าแห้งเธอตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปห้ามทันทีและสั่งลูกไม่ให้ทำอีกลูกสาวของเธอก็ตอบตกลงแล้วกลับไปเล่นที่ไร่อ้อยใกล้กับบริเวณที่เดชกำลังทำงานอยู่ขณะที่บุญกอบกำลังยืนทอดสายตามองออกไปที่ปลายนาเธอก็เห็นเหมือนมีเงาบางอย่างกำลังจ้องมองมาที่เธอบุญกอบรู้สึกไม่ค่อยดีจึงรีบเดินกลับมาหาสามีที่ไร่แต่เมื่อเธอถามหาลูกก็ไม่มีใครเห็นพวกเขาออกตามหาตัวลูกสาวจนใกล้ค่ำมืดบุญกอบได้ไปถามยายที่เร่ขายขนมว่าเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆวิ่งมาทางนี้ไหมยายแกก็ตอบกลับมาว่าเห็นเด็กวิ่งไปแถวไร่อ้อยของลุงชาเพียงเท่านั้นบุญกอบก็เร่งติดตามไปด้วยความกระวนกระวายใจเพราะกลัวว่าลูกสาวจะหลงเข้าไปในป่าอ้อยขณะที่เขากำลังจะจุดไฟเผาอ้อยเพื่อเตรียมตัดไปขายเมื่อไปถึงเธอก็ร้องเรียกหาลูกอยู่สักพักก่อนจะมีเสียงตอบกลับเหมือนมีคนขานรับดังออกมาจากป่าอ้อยตรงหน้าบุญกอบเดินเข้าไปดูใกล้ๆเธอก็เห็นหลังไวๆคล้ายลูกสาวของเธอกำลังวิ่งหลบใบอ้อยอยู่ในป่านั้นบุญกอบกระโจนตามเข้าไปอย่างไม่คิดชีวิตทั้งเรียกหาและร้องตามจนลำคอเริ่มแดงเธอแทรกตัวผ่านใบอ้อยเข้าไปใบอ้อยก็บาดตามร่างกายจนเลือดไหลซิบยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งลึกเข้าไปก็ยิ่งหลงตอนนี้บุญกอบมองไปทางไหนก็เห็นแต่เพียงป่าอ้อยหนาตาไปหมดเธอกลัวมากตะวันก็เริ่มคล้อยลงจนความมืดเข้ามาเยือนจมูกของเธอสัมผัสกับกลิ่นควันที่อยู่รอบกายบุญกอบรู้ได้ทันทีว่าป่านี้กำลังติดไฟชาวบ้านคงจุดไฟเผาอ้อยเพื่อเตรียมตัดขายในวันพรุ่งนี้เธอวิ่งกระเสือกกระสนหาทางออกทั้งถูกไฟคลอกตามผิวหนังจนปวดแสบปวดร้อนสำลักควันจนอ้วกด้วยความทรมานแสนสาหัสแขนขาของเธออ่อนแรงลงดั่งว่ามีใครมากดร่างของเธอไว้เธอนั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางเปลวไฟน้ำตาก็ไหลรินด้วยความหวาดกลัวเธอมองออกไปที่ปลายทางซึ่งถูกไฟเผาไหม้จนเปิดแหวกออกสีหน้าของลูกสาวที่ยืนมองเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่าดังตุ๊กตาช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันอยู่ในนี้ช่วยดับไฟให้ฉันหน่อยบุญกอบตะโกนไปก็สำลักควันไปนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ได้จุดไฟเผาแม่ของตนเป็นๆความทรมานนี้คงเป็นสิ่งเดียวกันกับที่เธอได้ทำกับยายสมมาแต่ตอนนี้มันกลับเป็นตัวเธอเองที่ต้องรับกรรมนั้นที่คืนสนองให้แก่คนจิตใจหยาบช้าอย่างเธอ